มีการรายงานข่าวเมื่อวานนี้ครับว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF หรือกองทัพอิสราเอลนั้นออกประกาศนะครับเตือนเรียกร้องให้ชาวปาเลสไตน์ราว 100,000 คนนั้นอพยพออกจากพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองราฟาทางใต้สุดของฉนวนกาซาติดพรมแดนอียิปต์นะครับให้อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่ทางการอิสราเอลนั้นเนี่ยได้มีการจัดเตรียมกันเอาไว้คำเตือนอพยพของอิสราเอลมีขึ้นเพียงวันเดียวหลังจากที่โยฮาฟกันแลนรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยบอกทหารอิสราเอลเนี่ยให้เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่การปฏิบัติการสู้รบในราฟาเร็วๆนี้นะครับกองทัพอิสราเอลแถลงว่าจะเปิดปฏิบัติการสู้รบแบบจำกัดและก็การอพยพนั้นก็เป็นการอพยพเพียงชั่วคราวในวงแคบๆเท่านั้นอย่างไรก็ตามเท่าที่มีการสั่งอพยพก่อนเปิดปฏิบัติการโจมตีในเมืองอื่นๆกองทัพอิสราเอลนั้นไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยให้กับชาวปาเลสไตน์ได้บ่อยครั้งที่อิสราเอลทิ้งระเบิดลงพื้นที่ปลอดภัยทั้งที่มีการจัดสรรพื้นที่หลบภัยของพลเรือนเอาไว้แล้วก็ตามทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหน่วยงานของสหประชาชาติและก็จากนานาประเทศรวมทั้งพันธมิตรตะวันตกที่ออกมาคัดค้านอย่างต่อเนื่องไม่ให้เปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาซึ่งเป็นพื้นที่หลบภัยแห่งสุดท้ายในกาซาทั้งยังมีพลเรือนมารวมตัวกันอย่างหนาแน่นกว่า 1,400,000 คนพร้อมเตือนด้วยว่าการส่งทหารภาคพื้นดินเข้าสู่ราฟานั้นจะทำให้ชาวปาเลสไตน์ล้มตายเพิ่มขึ้นและเผชิญกับความทุกข์ยากหนักเข้าไปอีกนะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าโยฮาฟกันแลนเนี่ยได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับทางด้านลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาแล้วบอกด้วยว่าอิสราเอลไม่มีทางเลือกอื่นจำเป็นที่จะต้องเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาเพราะฮามาสนั้นไม่ยอมรับข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราวในกาซาครับขณะที่ผู้นำนะคะของสหรัฐอเมริกากับผู้นำของอิสราเอลเนี่ยมีการต่อสายพูดคุยกันมีประเด็นหลายประเด็นนะคะที่ทางด้านของโจไบเดนผู้นำของสหรัฐมีการย้ำจุดยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมืองราฟาแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของแผนต่างๆในการปกป้องพลเรือนชาวปาเลสไตน์ขณะที่ผู้นำอิสราเอลค่ะอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยตกลงที่จะรับประกันการเปิดจุดข้ามคาเรนชารอมนะคะเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาหลังจากที่จุดข้ามแดนตรงนี้เนี่ยถูกปิดไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่ากองกำลังอิสราเอลเนี่ยมีการแถลงการว่ามันมีการโจมตีของกลุ่มฮามาสเป็นการยิงจรวดเข้าไปในพื้นที่ขณะที่โจไบเดนเนี่ยย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งถึงประเด็นเรื่องของจุดยืนความชัดเจนเกี่ยวกับราฟานั่นหมายความว่าอิสราเอลเนี่ยไม่ควรมีการดำเนินการใดๆก็ตามเลยตามแผนที่เคยที่บอกว่าจะมีการบุกรุกเว้นแต่ว่าจะมีการแสดงหรือว่าแผนวิธีการในการปกป้องพลเรือนชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนให้ชัดเจนขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเรื่องของความมุ่งหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหรือว่าเรื่องของการออกมาพูดถึงประเด็นว่าไม่อยากที่จะให้มีการโจมตีเข้าไปที่ราฟาประเด็นเรื่องนี้แมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็พูดตลอดว่าไม่ได้มีการสนับสนุนการโจมตีที่ราฟาเนื่องจากว่าไม่เคยเห็นแผนที่น่าเชื่อถือแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของความช่วยเหลือให้กับพี่น้องพลเรือนชาวปาเลสไตน์ขณะที่โยอาฟกาแลนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลเนี่ยออกมาเปิดเผยกับกลุ่มครอบครัวของตัวประกันถึงสาเหตุของการที่จะต้องบุกเข้าไปที่ราฟาบอกว่าประเด็นเรื่องนี้แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ต้องการจะทำให้ตัวประกันเนี่ยกลับมาได้เพราะว่าอิสราเอลนั้นจะมีการดำเนินการบรรลุเป้าหมายของปฏิบัติการที่เกิดขึ้นและก็สิ่งที่กลุ่มฮามาสนั้นไม่ยอมรับข้อตกลงทำให้อิสราเอลต้องมีการบีบบังคับเรื่องของปฏิบัติการในราฟาค่ะในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำของกลุ่มฮามาสนั้นได้โทรศัพท์พูดคุยกับทางด้านชีคโมฮัมเหม็ดบินอับดุลรามานอัลธานีนายกรัฐมนตรีของกาตาร์และทางด้านอับบาสคาเมลรัฐมนตรีข่าวกรองของอียิปต์ซึ่งฮานิเย่นั้นได้บอกว่าพวกเขารับทราบถึงการอนุมัติข้อเสนอของกลุ่มฮามาสเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงและต่อมาทางกลุ่มฮามาสก็ได้ออกมาแจกแจงว่าเป็นการสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงนั้นเนี่ย3 ระยะนะครับระยะที่1นั้นก็คือประกอบไปด้วยเวลาหยุดยิงเนี่ย42 วันตามด้วยกลุ่มฮามาสนั้นจะปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล33 คนแลกกับการที่อิสราเอลนั้นต้องปล่อยชาวปาเลสไตน์ออกจากคุกของอิสราเอลจากนั้นให้อิสราเอลถอนทหารบางส่วนออกจากฉนวนกาซาและอนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์เคลื่อนตัวออกจากทางใต้สู่ฉนวนกาซาได้อย่างอิสระระยะที่2นั้นคือในช่วงเวลา42 วันต่อมาให้มีข้อตกลงฟื้นฟูความสงบที่ยั่งยืนกับฉนวนกาซาโดยกลุ่มฮามาสและอิสราเอลจะตกลงกันเกี่ยวกับการหยุดยิงถาวรและการถอนทหารอิสราเอลส่วนใหญ่ออกจากกาซาโดยสมบูรณ์ขณะที่ฮามาสก็ปล่อยตัวทหารของอิสราเอลและทหารบางส่วนเนี่ยครับจากที่อิสราเอลนั้นเนี่ยจะต้องปล่อยชาวปาเลสไตน์ออกจากคุกเช่นเดียวกันส่วนระยะที่3นั่นก็คือการเสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนและเริ่มดำเนินการฟื้นฟูตามแผนที่กาตาร์อียิปต์และสหประชาชาติต้องดูแลจนถึงยุติการปิดล้อมฉนวนกาซาโดยสมบูรณ์ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่
ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อรายหนึ่งเนี่ยบอกว่ากลุ่มฮามาสตกลงตามข้อเสนอเบื้องต้นของอิสราเอลในรูปแบบที่เบาลงเท่านั้นขณะที่ทางด้านสำนักงานนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้ออกแถลงการว่าข้อเสนอหยุดยิงล่าสุดของกลุ่มฮามาสนั้นยังห่างไกลจากข้อเรียกร้องที่สำคัญของอิสราเอลแต่อิสราเอลนั้นจะส่งทีมงานระดับทำงานเพื่อจัดการเจรจากับผู้ไกลเกลี่ยถึงความเป็นไปได้ในการบรรลุข้อตกลงตามเงื่อนไขที่อิสราเอลยอมรับได้ต่อไปสำนักนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลยังระบุว่าคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลนั้นตัดสินใจอย่างเป็นเอกฉันท์ที่จะผลักดันปฏิบัติการในเมืองราฟาต่อไปเพื่อใช้เป็นแรงกดดันทางทหารต่อกลุ่มฮามาสโดยมีเป้าหมายสร้างความคืบหน้าในการปลดปล่อยตัวประกันและเป้าหมายอื่นๆในการทำสงครามครับเรื่องของอิสราเอลนะกับกลุ่มฮามาสไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงต่างๆที่พยายามที่จะหารือหรือว่าพูดคุยกันเนี่ยก็ต้องรอดูว่าที่สุดแล้วจะมีการยอมรับข้อตกลงแล้วก็ยึดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ